นั่งเรือนะจ๊ะนั่งเรือนะจ๊ะนั่งเรือกันนะคะ
เดซองเหรอนู่นเดซองเหรอเสร็จแล้วนะจ๊ะก็ถ่ายกับกัปตันนะคะเสร็จแล้วจ้าโอ้ยนั่งเรือเสร็จแล้วจ้าสวยมากกลางคืนอะคือสวยมากค่ะตรงนี้เข้าไปดูใน Google ได้นะคะคือเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดังมากค่ะมันมีหลายที่นะที่เที่ยวของฝรั่งเศสอะบางทีเราไปแล้วก็ผ่านแล้วก็ลงเดินแล้วก็ลืมหนาวบางคนเขาไม่มีบ้านนอนเนาะสวยยืนอยู่กลางร่มหนาวคือโทรศัพท์มันไม่ชัดแล้วอะมันหล่นทั้งหลายรอบขอบคุณคนที่ติดตามนะคะรวยๆเฮงๆสุขภาพดีเดี๋ยวจะพาดูเป็ดนู่นแน่นกเขากรูจุ๊บถ่ายให้กระโดดที่เป้เห็นหมอกไหมอ่ะไม่ใส่